The Chronicles of Narnia The Lion, the Witch and the Wardrobe อภินิหารตำนานแห่งนาเนียราชสีห์แม่มดและตู้พิศวงเขียนโดย C.S. Lewis แปลโดยสุมนาบุญยรัตเวชจัดทำหนังสือเสียงโดย Channel Thai Audio Booksบทที่1ลูซี่แอบเข้าไปสำรวจในตู้เสื้อผ้าครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็ก4 คนพี่น้องชื่อปีเตอร์ซูซานเอ็ดมันด์และลูซี่เรื่องที่จะเล่าต่อไปเป็นเรื่องซึ่งเด็กเหล่านี้ประสบตอนหลบภัยทางอากาศจากกรุงลอนดอนไปอยู่ชนบทระหว่างสงครามพี่น้องทั้ง4ถูกส่งไปอยู่ที่บ้านศาสตราจารย์ชราคนหนึ่งบ้านหลังนี้อยู่ห่างจากสถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุด10 ไมล์และห่างจากที่ทำการไปรษณีย์5 ไมล์ศาสตราจารย์ผู้นี้ยังเป็นโสดอยู่ในบ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มกับแม่บ้านชื่อนางแมคเรดี้และคนรับใช้3 คนชื่อไอวี่มาร์กาเร็ตและเบ็ตตี้ซึ่งไม่มีบทบาทในเรื่องมากนักตัวศาสตราจารย์เองชรามากแล้วผมงอกเป็นกระเซิงเคราและหนวดก็งอกเด็กๆเริ่มชอบทันทีที่พบตรงประตูหน้าบ้านนั้นท่าทางของเขาแปลกพิลึกจนลูซี่น้องสุดท้องออกจะหวาดและเอ็ดมันด์รองสุดท้องก็คอยแต่อยากจะหัวเราะจนต้องแซงทำเป็นสั่งน้ำมูกอยู่หลายครั้งคืนแรกที่มาถึงหลังจากเด็กทั้ง4กล่าวราตรีสวัสดิ์ลาศาสตราจารย์ขึ้นไปนอนที่ชั้นบนแล้วเด็กชายทั้งคู่ก็เข้ามาคุยกันเรื่องที่พบเห็นในวันนั้นในห้องของเด็กหญิงทั้ง2คราวนี้เราได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆแล้วปีเตอร์พูดขึ้นที่นี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะผู้ชราคนนี้คงจะปล่อยเราให้ทำอะไรได้ตามสบายเลยไม่ต้องห่วงเขาเป็นคนแก่ที่น่ารักดีนะซูซานออกความเห็นฮะไม่ได้เรื่องเอ็ดมันพูดเขากำลังเพลียจากการเดินทางแต่แซงทำเป็นเหมือนไม่เหนื่อยซึ่งทำให้อารมณ์เสียยิ่งขึ้นไปอีกเลิกพูดแบบนั้นเสียทีได้ไหมแบบไหนซูซานถามนี่น่ะเลยเวลาที่นายควรจะเข้านอนแล้วนะก็แบบที่ชอบทำเป็นแม่นะสิเอ็ดมันกล่าวตัวเองไม่ใช่แม่สักหน่อยจะมาสั่งให้เข้านอนได้ยังไงพี่นั่นแหละไปนอนเถอะเราเข้านอนกันเสียทีไม่ดีหรอทุกคนเลยลูซี่พูดถ้าใครได้ยินเสียงเราพูดกันบนนี้มีหวังโดนเป็นแถวหรอกไม่มีทางปีเตอร์บอกฉันบอกแล้วไงบ้านหลังนี้น่ะไม่มีใครมาจู้จี้กับเราหรอกถึงยังไงก็ไม่มีใครได้ยินเสียงคุยกันเพราะจากห้องนี้ไปถึงห้องกินข้าวต้องเดินร่วม10 นาทีแล้วยังมีทางเดินมีบันไดระหว่างทางเยอะแยะไปหมดนั่นเสียงอะไรอ่ะลูซี่อุทานบ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านทุกแห่งที่เด็กหญิงเคยอยู่เมื่อนึกถึงว่ามีทางเดินยาวๆและบานประตูเรียงเป็นตับเปิดเข้าสู่ห้องว่างๆมากมายเต็มไปหมดลูซี่ก็ออกจะรู้สึกขนลุกและนึกหวั่นอยู่ไม่น้อยเสียงนกเนี่ยอย่าประสาทยี่ขวัญอ่อนเอ็ดมันตอบนกฮูกปีเตอร์บอกฉันว่าแล้วที่นี่เหมาะสำหรับนกอาศัยฉันจะไปนอนแล้วนี่พรุ่งนี้เราออกไปสำรวจกันดีไหมบ้านใหญ่แบบนี้อาจพบอะไรที่น่าสนใจก็ได้ตอนมาน่ะมีใครเห็นภูเขาเป็นทิวหรือเปล่าและป่าไม้ใหญ่ทึบด้วยเราอาจจะพบนกอินทรีก็ได้นะอาจจะมีกวางหรือเหยี่ยวมีตัวแบดเจอร์ด้วยลูซี่พูดเสียงดังหมาจิ้งจอกด้วยเอ็ดมันเสริมแล้วก็กระต่ายด้วยซูซานพูดบ้างแต่ครั้นวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าฝนตกไม่ขาดสายตกหนักจนมองออกไปทางหน้าต่างไม่เห็นภูเขาและป่าไม้แม้แต่ลำธารในสวนดอกไม้ไม่รู้จะตกทำไมไอ้ฝนเนี่ยเอ็ดมันบ่นเด็กทั้ง4เพิ่งกินอาหารเช้ากับศาสตราจารย์เสร็จและนั่งรวมอยู่ในห้องชั้นบนที่ศาสตราจารย์จัดให้เป็นห้องเล่นสำหรับพี่น้องทั้ง4โดยเฉพาะห้องนี้เป็นห้องยาวเพดานต่ำมีหน้าต่าง2 บานประจันอยู่คนละด้านอย่าบ่นแน่ซูซานห้ามถ้านั้นกันก็ได้อีกชั่วโมงฝนคงหยุดเองตอนนี้ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนวิทยุก็มีให้ฟังหนังสือก็มีให้อ่านเยอะแยะฉันไม่เอาปีเตอร์ว่าฉันจะออกสำรวจบ้านก่อน
ทุกคนเห็นพ้องต้องกันการผจญภัยในเรื่องจึงเริ่มขึ้นด้วยประการฉะนี้บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะยาวไปไม่สิ้นสุดและมีแต่สิ่งแปลกๆที่ไม่คิดฝันทั้งนั้นเมื่อลองเปิดประตูห้องแรกๆดูก็ปรากฏว่าเป็นห้องนอนว่างๆดังคาดครั้นเดินไปเรื่อยๆก็พบห้องยาวห้องหนึ่งภาพเขียนแขวนเต็มผนังเกราะเหล็กโบราณชุดหนึ่งตั้งอยู่ถัดไปเป็นห้องสีเขียวตรงมุมห้องมีพิณฝรั่ง1 คันจากนั้นมีบันไดลง3 ขั้นขึ้นอีก5 ขั้นก็ถึงห้องที่มีลักษณะเป็นห้องโถงเล็กๆชั้นบนแล้วต่อไปยังประตูที่เปิดออกสู่ระเบียงยาวมีห้องเชื่อมถึงกันอีกหลายห้องแต่ละห้องมีหนังสือเรียงรายอยู่บนชั้นเต็มผนังห้องล้วนเป็นหนังสือเก่าบางเล่มใหญ่กว่าพระคัมภีร์ไบเบิลในโบสถ์เสียอีกถัดจากนั้นก็ถึงห้องโล่งในห้องแทบจะไม่มีอะไรนอกจากตู้เสื้อผ้าแบบเก่าขนาดใหญ่หลังหนึ่งมีกระจกเงาติดบานตู้ไม่มีเครื่องเรือนอื่นใดอีกนอกจากซากแมลงวันหัวเขียวบนขอบหน้าต่าง1 ตัวไม่มีอะไรให้ดูแล้วปีเตอร์บอกน้องๆแล้วทั้งหมดก็เดินตามกันออกไปนอกห้องเว้นแต่ลูซี่ซึ่งรีรออยู่เพราะคิดว่าน่าจะลองเปิดประตูตู้ดูข้างในสักหน่อยแม้อาจจะใส่กุญแจก็เถอะแต่ปรากฏว่าประตูตู้เสื้อผ้าไม่ได้ใส่กุญแจลูซี่ประหลาดใจมากที่มันเปิดออกอย่างง่ายดายและมีลูกเหม็น2 เม็ดกลิ้งออกมาลูซี่ชะโงกดูในตู้เห็นเสื้อขนสัตว์แขวนอยู่เต็มไปหมดส่วนใหญ่เป็นเสื้อขนสัตว์ยาวเต็มตัวลูซี่ชอบกลิ่นขนสัตว์และชอบรูปมันเล่นด้วยเด็กหญิงก้าวเข้าไปในตู้แนบใบหน้าสัมผัสเสื้อเหล่านั้นแต่แง้มประตูตู้เปิดไว้เพราะรู้ดีว่าเป็นการโง่มากหากปิดประตูตู้เวลาที่ตนเองอยู่ข้างในลูซี่เดินลึกเข้าไปอีกและเห็นว่ามีเสื้อขนสัตว์แขวนอยู่เป็นแถวที่2ด้วยในตู้เกือบจะมืดสนิทลูซี่ต้องเอื้อมมือคลำไปข้างหน้าเพื่อไม่ให้ชนผนังหลังตู้เด็กหญิงก้าวลึกเข้าไปอีกทีละก้าวทีละก้าวแต่ละก้าวนั้นคาดว่าปลายนิ้วจะสัมผัสแผ่นไม้ผนังหลังตู้ด้านในแต่ก็ไม่โดนสักทีตู้เสื้อผ้านี้ใหญ่มากลูซี่บอกตัวเองพลางก้าวลึกเข้าไปอีกและดันเสื้อขนสัตว์แหวกออกเพื่อจะเดินฝ่าเข้าไปครั้นแล้วกลับรู้สึกว่าเท้าเหยียบลงบนบางอย่างที่กรอบแกรบพิกลคงจะเป็นพวกลูกเหม็นมั้งลูซี่นึกพลางก้มลงคลำแต่แทนที่จะสัมผัสพื้นไม้แข็งเป็นแผ่นเรียบของตู้เสื้อผ้ากลับรู้สึกเหมือนกำลังจับผงนิ่มๆละเอียดเย็นเฉียบพี่ลึกฮะลูซี่นึกและก้าวลึกเข้าไปอีก1 หรือ 2 ก้าวครู่ต่อมาลูซี่รู้สึกว่าสิ่งที่กำลังร้าวใบหน้านั้นไม่นุ่มเหมือนเสื้อขนสัตว์แต่กลายเป็นบางสิ่งที่แข็งหยาบและดูเหมือนจะแหลมคมบาดเนื้อทั้งยังทิ่มตำเสียด้วยอย่างกับกิ่งไม้ลูซี่บ่นขณะนั้นก็สังเกตว่าข้างหน้ามีแสงสว่างแต่มิใช่อยู่ใกล้ๆแค่ 2-3 นิ้วอย่างที่ควรจะเป็นผนังหลังตู้ทว่าเป็นแสงซึ่งเห็นอยู่ข้างหน้าไกลๆบางสิ่งนุ่มๆเย็นๆหล่นลงมาบนตัวลูซี่เห็นว่าตนเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางป่ายามค่ำคืนเท้าของเธอมีหิมะท่วมและเกล็ดหิมะอีกมากมายกำลังโปรยปลายลงมาทั่วลูซี่ออกจะตกใจแต่ตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นมากกว่าเมื่อเหลียวหลังไปมองเห็นประตูตู้ยังเปิดอ้าอยู่อีกฟากหนึ่งของต้นไม้และมองทะลุไปจนถึงห้องที่ตู้เสื้อผ้านั้นตั้งอยู่ลูซี่เปิดประตูตู้ทิ้งไว้เนื่องจากรู้ว่าไม่ควรทำอะไรอย่างไร้ความคิดเช่นปิดประตูตู้เมื่อตัวเองอยู่ข้างในในห้องยังดูสว่างเป็นยามกลางวันอยู่เลยถ้าเห็นท่าไม่ดีเราวิ่งกลับไปก็ได้นี่นาลูซี่บอกตัวเองแล้วออกเดินไปข้างหน้าเสียงหิมะซึ่งลูซี่เดินเหยียบลงไปนั้นบดการดังสวบสาบตลอดทางที่มุ่งหน้าสู่แสงสว่างลูซี่เดินไปได้10 นาทีเห็นว่าแสงสว่างนั้นคือแสงตะเกียงบนเสาขณะยืนมองดูเสาที่มีตะเกียงพลางนึกพิศวงว่าเหตุใดจึงมีเสาไฟอยู่กลางป่าเช่นนี้หนอหูก็แว่วเสียงฝีเท้าแผ่วๆใกล้เข้ามาไม่ช้าร่างประหลาดร่างหนึ่งก็ก้าวออกจากแนวไม้เข้าสู่แสงไฟจากเสาต้นนั้นชายผู้นั้นสูงกว่าลูซี่เพียงเล็กน้อยเขาเดินกลางร่มที่หิมะจับจนเป็นสีขาวโพลนร่างของเขาจากเอวขึ้นไปเป็นคนแต่ส่วนขาเหมือนขาแพะขนขาเป็นสีดำมันเท้ามีกีบเหมือนแพะมีหางด้วยแต่ตอนนั้นลูซี่ไม่ทันสังเกตเพราะเขาเอาหางพาดไว้กับแขนที่ถือร่มเพื่อหางจะไม่ลากไปบนพื้นหิมะเย็นๆ
รอบคอของเขาพันผ้าสีแดงผืนใหญ่ผิวกายก็ออกแดงใบหน้าเล็กเรียวแปลกแต่ดูน่ามองไม่น้อยเขามีเคราแหลมสั้นๆผมหยิกเป็นคลื่นคอร์ดในกลุ่มเส้นผมหยิกนั้นมีเขาสองข้างยื่นออกมาข้างละเขามือข้างหนึ่งถือร่มดังกล่าวแล้วอีกข้างหอบห่อของหุ้มกระดาษสีน้ำตาลหลายห่อของและหิมะรอบตัวทำให้ดูเหมือนกับว่าเขากำลังซื้อของสำหรับเทศกาลคริสต์มาสเขาคือพวกฟอนและเมื่อฟอนเห็นลูซี่เข้าก็ตกใจจนทำห่อของหล่นเกลื่อนพื้นโอ้ยแย่แล้วฟอนร้องลั่นบทที่2สิ่งที่ลูซี่พบในตู้นั้นสวัสดีจ้ะลูซี่พูดฟอนมัวแต่สารวนเก็บห่อของที่ทำหล่นจึงไม่ได้ตอบหลังจากเก็บของหมดแล้วเขาก็โค้งคำนับให้ลูซี่นิดหนึ่งสวัสดีครับฟอนพูดขอโทษเธอนะผมไม่อยากจะละลาบละล้วงหรอกแต่ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าที่คิดว่าเธอเป็นธิดาแห่งอีฟฉันชื่อลูซี่ตอบไม่เข้าใจว่าฟอนหมายถึงอะไรด้วยซ้ำแต่ขอโทษเธอน่ะเป็นอย่างที่เขาเรียกกันว่าเด็กผู้หญิงใช่ไหมฟอนถามใช่ฉันเป็นเด็กผู้หญิงลูซี่ตอบอย่างงงนิดแปลว่าเธอเป็นมนุษย์อย่างนั้นล่ะสิก็ใช่นะสิฉันเป็นมนุษย์ลูซี่ยังงงอยู่อ้อฟอนพูดผมนี่โง่มากๆแต่ผมไม่เคยพบธิดาแห่งอีฟมาก่อนเลยสักคนไม่เคยพบบุตรแห่งอาดัมด้วยเช่นกันผมดีใจจริงๆคือฟอนชะงักท่าทางเหมือนกับว่ากำลังจะหลุดปากพูดอะไรออกมาโดยไม่ตั้งใจแต่นึกออกทันท่วงทีดีใจมากผมขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะผมชื่อทัมนุสยินดีที่รู้จักคุณทัมนุสลูซี่ตอบผมจะถามได้ไหมลูซี่ธิดาแห่งอีฟฟอนถามต่อเธอเข้ามาในดินแดนนาเนียนี่ได้อย่างไงนาเนียหรอนาเนียคืออะไรลูซี่ถามก็ที่นี่ยังไงเล่านาเนียฟอนพูดที่ซึ่งเรากำลังอยู่นี่แหละดินแดนทั้งหมดตั้งอยู่ระหว่างเสาไฟกับปราสาทใหญ่แห่งแคร์พาราเวลชายฝั่งทะเลทางตะวันออกแล้วเธอล่ะเธอมาจากป่าไม้ไพรกว้างแห่งตะวันตกใช่ไหมฉันมาจากตู้เสื้อผ้าในห้องว่างลูซี่ตอบอ๋อนายทัมนุสทำเสียงเศร้าๆแหมที่ทันสมัยที่ยังเป็นฟอนเด็กตัวเล็กๆอยู่เวลาเรียนภูมิศาสตร์ผมสนใจฟังครูสอนเสียหน่อยก็คงจะรู้เรื่องประเทศแปลกๆเหล่านั้นแต่ตอนนี้ก็สายซะแล้วนั่นไม่ใช่ประเทศสักหน่อยลูซี่ท้วงอยากจะหัวเราะเป็นเพียงที่แห่งหนึ่งข้างหลังนี้เองหรือว่าอยู่ข้างหลังนี่แหละฉันไม่ค่อยแน่ใจนักตอนนี้ที่นั่นเป็นฤดูร้อนแต่ขณะนี้ฟอนพูดที่นี่เป็นฤดูหนาวนาเนียเป็นฤดูหนาวมานานแล้วนานเต็มทีเราทั้งสองต้องเป็นหวัดแน่ๆถ้ายังยืนคุยกันอยู่กลางหิมะอย่างนี้นี่แน่ธิดาแห่งอีฟผู้มาจากดินแดนห้องว่างที่ซึ่งเป็นฤดูร้อนตลอดกาลในนครตู้เสื้อผ้าที่ส่องสว่างเธอไปกินน้ำชากับผมไหมขอบคุณทัมนุสลูซี่ตอบแต่ฉันคิดว่าน่าจะกลับไปเสียทีที่อยู่ของผมอยู่ตรงนี้เองฟอนบอกมีเตาผิงพร้อมด้วยไฟลุกโชติช่วงมีขนมปังปิ้งร้อนๆปลาซาดีนมีขนมเค้กให้กินด้วยนะขอบคุณลูซี่ตอบแต่ฉันอยู่นานนักไม่ได้นะก็แขนผมไว้เธอธิดาแห่งอีฟนายทัมนุสบอกผมจะได้กางร่มบังเราได้ทั้งคู่นั่นแหละอ้าวไปกันเถอะครั้นแล้วลูซี่ก็ควงแขนไปกับบุคคลประหลาดนี้เดินลัดป่าไปราวกับรู้จักเป็นเพื่อนสนิทกันมานมนานแต่ครั้งไหนก็ไม่รู้ทั้งสองเดินไปอีกไม่นานก็ถึงบริเวณที่พื้นดินดูจะขรุขระอย่างยิ่งมีโขดหินอยู่ทั่วไปมีเนินขึ้นลงตลอดทางพอมาถึงก้นหุบเขาเล็กๆแห่งหนึ่งในทัมนุสก็เลี้ยวขวาบจนดูเหมือนกับว่าเขากำลังจะเดินชนก้อนหินก้อนหนึ่งที่ดูใหญ่กว่าแต่แล้วช่วงขณะสุดท้ายนั่นเองลูซี่จึงมองออกว่าเขากำลังนำเธอเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งพอล่วงเข้าปากถ้ำ
ลูซี่ก็เห็นกองไฟในเตาผิงลุกแรงช่วงโชนจนต้องหยีตานายทัมนุสก้มลงหยิบครีมเล็กๆคีบฟืนที่มีไฟลุกโผล่ขึ้นมาจ่อไส้ตะเกียงไม่ต้องรอนานหรอกฟอนบอกพร้อมกับยกกาน้ำขึ้นตั้งไฟลูซี่รู้สึกว่าที่นี่แสนจะน่าอยู่เหลือเกินถ้ำเล็กๆนี้สะอาดและแห้งหินในถ้ำเป็นสีออกแดงๆและบนพื้นถ้ำมีพรมปูลาดมีเก้าอี้เล็กๆ2 ตัวหนึ่งสำหรับผมนั่งเองอีกตัวหนึ่งสำหรับเพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมได้นั่งยังไงล่ะนายทัมนุสบอกโต๊ะตัวหนึ่งตู้เก็บจานชาม1 หลังมีชั้นเหนือเตาผิงและเหนือเตาผิงมีรูปภาพของฟอนผู้เฒ่าคราวสีเทาที่มุมถ้ำอีกด้านหนึ่งมีประตูซึ่งลูซี่เข้าใจว่าเปิดไปสู่ห้องนอนของนายทัมนุสและบนผนังด้านหนึ่งมีชั้นวางหนังสือจนแน่นขณะนายทัมนุสสารวนจัดน้ำชาลูซี่ก็มองดูหนังสือเหล่านี้ชื่อหนังสืออ่านได้ว่าชีวิตและจดหมายของไซเลนุสนางพรายน้ำและวิถีชีวิตมนุษย์นักบวชและผู้ดูแลอุทยานสัตว์การศึกษาตำนานที่รู้จักกันดีและมนุษย์เป็นเทพเจ้าหรือไม่มากินกันได้แล้วที่ดาแห่งอีฟฟอนร้องเรียกน้ำชาแสนอร่อยจริงๆไข่ต้มเนื้อนุ่มเปลือกสีน้ำตาลคนละฟองขนมปังปิ้งหน้าปลาซาดีนขนมปังปิ้งทาเนยร้อนๆขนมปังปิ้งราดน้ำผึ้งขนมเค้กราดหน้าน้ำตาลเมื่อลูซี่กินต่ออีกไม่ไหวแล้วฟอนก็เริ่มเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังเขาเล่าเรื่องสนุกของชีวิตในป่าเรื่องงานเต้นรำตอนเที่ยงคืนเหล่านางพรายน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำและนางไม้ที่อยู่บนต้นไม้จะพากันออกมาเต้นรำกับพวกฟอนเรื่องการออกตามกวางขาวที่ผู้จับมันได้จะได้รับพร3 ประการเรื่องงานเลี้ยงร่วมกับคนแคระสีแดงผู้ดุร้ายที่อาศัยในอุโมงค์ของเหมืองซึ่งอยู่ลึกลงใต้พื้นป่าเรื่องฤดูร้อนเมื่อต้นไม้เป็นสีเขียวไซเลนุสขี่ลาอ้วนมาเยี่ยมบางทีแบคคัสก็มาด้วยเหมือนกันเมื่อนั้นน้ำในลำธารจะไหลรินเป็นเหล้าองุ่นแทนน้ำธรรมดาทั่วทั้งป่าจะเฉลิมฉลองกันกระเริกมโหฬารนานนับสัปดาห์ไม่เป็นแค่ฤดูหนาวตลอดเวลาเหมือนเดี๋ยวนี้ฟอนพูดเสียงเศร้าๆครั้นแล้วราวกับจะปลอบใจตัวเองเขาหยิบขลุ่ยเล็กๆรูปทรงแปลกคล้ายทำด้วยปล้องฟางฟอนเป่าขลุ่ยทำนองเพลงที่บรรเลงนั้นทำให้ลูซี่อยากร้องไห้อยากหัวเราะอยากเต้นรำและอยากหลับในเวลาเดียวกันดูเหมือนเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงทีเดียวก่อนที่ลูซี่จะรู้สึกตัวพลันพูดว่าคุณทัมนุสฉันเสียใจที่จะต้องให้คุณหยุดฉันชอบฟังคุณเป่าขลุ่ยมากแต่ฉันต้องกลับเสียทีฉันนึกว่าจะอยู่ครู่เดียวเท่านั้นไม่มีประโยชน์ซะแล้วหนูน้อยฟอนพูดวางขลุ่ยลงและสายหัวอย่างเศร้าๆอะไรไม่มีประโยชน์ลูซี่ทวนคำพลางกระโดดขึ้นยืนรู้สึกค่อนข้างตระหนกหมายความว่ายังไงฉันต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ป่านนี้พวกพี่ๆคงเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันแต่แล้วลูซี่ก็ต้องร้องถามด้วยความตกใจคุณทัมนุสอ้าวเป็นอะไรไปคะน้ำตาคลอดวงตาสีน้ำตาลของฟอนแล้วไหลอาบแก้มไหลหยดจากปลายจมูกในที่สุดเขาก็ยกมือขึ้นปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นคุณทัมนุสคุณทัมนุสลูซี่พูดอย่างเป็นทุกข์อย่าร้องไห้สิไม่ต้องร้องคุณไม่สบายหรือเปล่าคุณทัมนุสคะบอกหน่อยสิเป็นอะไรหรอฟอนร้องไห้หนักขึ้นราวหัวใจจะแตกสลายแม้เมื่อลูซี่เข้าไปกอดและยื่นผ้าเช็ดหน้าของตัวเองให้เขาก็ไม่หยุดร้องเพียงรับผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเปียกโชกทั้งผืนแล้วบิดให้แห้งก่อนจะเช็ดน้ำตาใหม่อีกทำเช่นนี้หลายครั้งจนในที่สุดลูซี่ถึงกับยืนแช่น้ำตาที่นองอยู่บนพื้นคุณทัมนุสลูซี่ตะโกนใส่หูหยุดเดี๋ยวนี้ได้ยินไหมหน้าไข่หน้าจริงฟองโตๆขนาดนี้ยังร้องไห้อีกแล้วนี่ร้องไห้เรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยฟอนคร่ำครวญผมร้องไห้เพราะผมเป็นฟอนที่เลวมากหนูไม่เห็นว่าคุณเป็นฟอนที่เลวตรงไหนเลยลูซี่แย้งตรงกันข้ามหนูกลับเห็นว่าคุณเป็นฟอนที่ดีมากดีที่สุดตั้งแต่ฉันเคยพบเธอจะไม่พูดเช่นนั้นแต่เธอรู้ความจริงนายทัมนุสพูดพลางร้องไห้ไม่จริงหรอกผมเป็นฟอนที่เลวมากผมเป็นฟอนที่เลวที่สุดนับตั้งแต่สร้างโลกมาคุณไปทำอะไรมาลูซี่ซักป่อผมในรูปแขวนเหนือเตาผิงที่ผนังนั้นฟ
อนคร่ำครวญต่อ พ่อของผมจะไม่มีวันทำอย่างที่ผมได้ทำลงไปเป็นอันขาด ทำอะไร ลูซี่ถาม ทำอย่างที่ผมท นายทัมนุสตอบ ำทำงานให้หนังแม่มดขาวทำอย่างนั้นจริงผมรับจ้างทำงานให้แม่มดขาว แม่มดขาวเหรอ แม่มดขาวเป็นใคร ก็แม่มดที่เข้ายึดครองนาเนียทั้งหมดไว้ในกำมือนางยังไงล่ะก็แม่มดนี่แหละที่ทำให้นาเนียต้องเป็นฤดูหนาวตลอดกาลไม่เคยได้พบเทศกาลคริสต์มาสสักทีดูเอาเองเถอะ แย่จริง ลูซี่เห็นพ้อง แต่ว่าแม่มดจ้างให้คุณทำอะไรอะ นั่นแหละสิ่งเลวร้ายที่สุด นายทัมนุสคร่ำครวญอย่างเจ็บใจ ผมทำงานเป็นคนลักพาตัวเด็ดสิผมเลวอย่างนี้เองมองหน้าผมสิธิดาแห่งอีฟเธอเชื่อไหมว่าผมเป็นฟอนที่ไปพบเด็กน้อยที่ซื่อบริสุทธิ์คนหนึ่งในป่า เด็กผู้ไม่เคยทำอันตรายผมเลย และผมก็แสร้งทำดีด้วยชวนเด็กคนนั้นไปบ้านเพื่อจะหลอกให้หลับ ผมจะได้จับตัวส่งให้แก่แม่มดขาว ไม่เชื่อ ลูซี่บอก ฉันไม่เชื่อว่าคุณทำอะไรแบบนั้นได้ แต่ผมทำไปแล้ว ฟอนบอก เออ ลูซี่พูดช้าๆ เด็กหญิงอยากพูดแต่ความจริงขณะเดียวกันก็ไม่อยากประนามฟอนให้มากนัก เออนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีนะก็จริง แต่คุณก็เสียใจแล้วนี่ ฉันเชื่อว่าคุณจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก ที่ได้แห่งอีฟเธอไม่เข้าใจหรือไง ฟอนพูด ไม่ใช่สิ่งที่ผมทำลงไปแล้ว แต่เป็นสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ต่างหากกำลังทำอยู่ขณะนี้นี่แหละ หมายความว่ายังไง ลูซี่ถามหน้าเสียและซีดลงทันที เธอนั่นแหละคือเด็กคนนั้น ฟอนสารภาพ ผมได้รับคำสั่งจากแม่มดขาวว่าถ้าพบธิดาแห่งอีฟหรือบุตรแห่งอาดัมในป่าเมื่อใดให้ผมจับตัวไปส่งให้แม่มด แล้วผมก็มาพบเธอเป็นคนแรก ผมแสร้งทำตัวเป็นมิตรชวนเธอมากินน้ำชา และตลอดเวลานี้ผมก็รอให้เธอนอนหลับ ผมจะได้ไปบอกแม่มดขาวให้มาเอาตัวเธอไป แต่คุณคงไม่ทำอย่างนั้นนะ ถ้าคุณต้องไม่ทำอย่างนั้น ใช่ไหม คุณจะไม่ทำแบบนั้น แต่ผมไม่ทำตามคำสั่งหนังแม่มดต้องรู้แน่ ฟอนพูดแล้วร้องไห้อีก หนังจะตัดหางเลื่อยเขาสองข้างของผมทิ้ง ถึงเกลาของผมจนเกลี้ยง แล้วเอาไม้กายสิทธิ์มาโบกเหนือเท้าที่เป็นกีบผ่าสวยงามของผม ให้มันกลายเป็นเท้ากีบตันเหมือนกีบม้าซึ่งแสนจะน่าเกลียด หากนางแม่มดโกรธจัดกว่าธรรมดาก็จะสาปผมเป็นหิน ผมจะกลายเป็นรูปหินอยู่ในปราสาทหน้าช้างของนางจนกว่าบัลลังก์ทั้ง4แห่งแคร์พาราเวลจะมีผู้มาครอง ใครจะบอกได้ว่าจะถึงเวลานั้นเมื่อไหร่เป็นไปได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ฉันเสียใจจริงๆคุณทำนุส ลูซี่พูด แต่ได้โปรดปล่อยหนูกลับไปเถอะ ปล่อยสิ ฟอนพูด ผมจะปล่อยให้เธอกลับไปแน่ๆผมเห็นแล้วว่าผมควรจะทำสิ่งที่ถูกต้อง ตอนแรกผมยังไม่รู้นี่ว่ามนุษย์เป็นยังไงจนกระทั่งได้พบเธอ แล้วเมื่อรู้จักเธอแล้ว ผมต้องไปพาเธอไปส่งให้นางแม่มดขาวเป็นอันขาด แต่เราต้องรีบไปกันเสียตอนนี้เลย ผมจะพาเธอไปส่งที่เสาไฟ จากนั้นให้เธอกลับไปเองได้ใช่ไหม เธอรู้ทางกลับไปยังเมืองตู้เสื้อผ้าในดินแดนแห่งห้องว่างนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อว่าต้องหาทางกลับไปได้แน่ ลูซี่ตอบ เราต้องไปอย่างเงียบเชียบ ฟอนบอก ตัวสอดแนมของนางแม่มดมีอยู่ทุกแห่งหนในป่านี้ ต้นไม้บางต้นเป็นสมุนของนางด้วยซ้ำ ทั้งสองลุกขึ้นยืนโดยไม่สนใจถ้วยชามที่กินค้างไว้ ในทัมนุสจัดแจงกางร่มแล้วให้ลูซี่เกาะแขนเขาก่อนจะพาเดินไปบนพื้นหิมะท่ามกลางเกล็ดหิมะที่ปลิวลงมาเรื่อยๆ ขากลับนี้ไม่เหมือนขามาเลยเพราะทั้งสองต้องหลบๆซ่อนๆ ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ปริปากพูดกัน ในทัมนุสเลือกเดินแฝงไปตามที่มืดๆตลอดเวลา ในที่สุดลูซี่ต้องถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งใจเมื่อถึงเสาไฟจนได้ จากนี้เธอไปเองได้แล้วใช่ไหมที่ได้อีฟ ฟอนถาม ลูซี่คำเม่นมองเธอเห็นแสงสว่างเล็กๆที่ดูเหมือนแสงยามกลางวันอยู่ลิบ ไปได้ค่ะ หนูมองเห็นประตูตู้แล้ว ถ้าเช่นนั้นก็รีบไปให้เร็วที่สุดเชียวนะ ๆ ฟอนกำชับ แล้วก็ให้อภัยผมได้ไหมสำหรับจริงๆผมคิดจะทำต่อเธอก่อนหน้านี้นะ โถได้สิคะ ลูซี่ตอบและจับมือกับเขา หนูหวังว่าคุณเองจะไม่ต้องเดือดร้อนเพราะการช่วยหนูคราวนี้ แล้วก่อนที่ได้แห่งอีฟ ฟอนบอก ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ขอให้ผมเก็บไว้ได้ไหม เก็บไว้เถอะค่ะ ลูซี่อนุญาตแล้วออกวิ่งเร็วรี่ตรงไปยังแสงสว่างนั้นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เท้าจะพาไปได้ ไม่ช้า
ลูซี่ก็สัมผัสขนสัตว์แทนกิ่งไม้ แทนที่จะเหยียบบนพื้นหิมะเสียงดังสวบสาบก็กลายเป็นเดินบนพื้นไม้ของตู้เสื้อผ้าครั้นแล้วลูซี่ก็กระโดดพลุ้งออกจากตู้เสื้อผ้ามาอยู่ในห้องว่างห้องเดิมนั่นเอง เด็กหญิงปิดประตูตู้อย่างแน่นหนาแล้วเหลียวมองไปรอบตัวหายใจหอบเล็กน้อยฝนยังคงตกอยู่เช่นเดิมเสียงพี่ๆพูดกันดังมาจากโถงทางเดินใกล้ๆ หนูอยู่นี่ ลูซี่ร้องบอก หนูอยู่นี่ หนูกลับมาแล้ว ไม่เป็นอะไรสักนิด ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Channel Thai Audiobooks ได้ที่ www.facebook.com/thaiaudiobooks นะครับ